นะครับผมเลทไป2 นาทีนะครับวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมขอเทสเสียงนิดนึงนะครับหิวใช่ไหมล่ะ โอ้ยมันร้อนนะเนี่ย อาหารเม็ดคานิว่าอาหารแมวที่คัดสรรเนื้อสัตว์เป็นส่วนผสมหลัก ไม่มีส่วนผสมของข้าวโพดและกลูเตนหอมอร่อย โอ้มันแก้วอันนี้ว่าเป็นอาหารสุนัขแก้วนะ นมหมีน้ำผึ้งคุณประโยชน์มากมายจากนมและน้ำผึ้งแท้จัดเต็ม โทษทีนะคน รับ มหมีน้ำผึ้งประโยชน์ขับกล่องใครน้องก็ติดใจฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่คิมจะมาพูดเกี่ยวกับว่าเฮ้ยปัจจุบันเนี้ยร้านยางแบบไหนที่มันเหมาะสำหรับกับเพื่อนๆบ้างนะครับผมเพราะว่าต้องบอกงี้ครับว่าปัจจุบันเนี้ยร้านยางคือมันแบบเยอะมากตั้งแต่แบบร้านยางห้องแถวร้านยางที่เป็นแบบว่าเป็นช็อปขนาดกลางไซส์ S M แล้วก็มา L ที่เป็นกลุ่มของพ่อค้าแม่ค้าเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่พวกพ่อค้าแม่ค้าแหละครับที่มาเปิดร้านยางกันเอาเองอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นรุ่นก่อนๆรุ่นปัจจุบันที่ยังมีอยู่แล้วก็ปัจจุบันก็จะมีกลุ่ม Modern Trade เนี่ยที่ค่อนข้างแบบเติบโตคือเยอะมากๆนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเฮ้ยวันนี้ร้านยางมันเยอะจนผู้บริโภคจริงๆแล้วอ่ะควรเข้าร้านแบบไหนและแบบไหนมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับวันนี้คิมก็เลยอยากจะมาสรุปนะครับให้เพื่อนๆฟังกันนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีแบบไหนบ้างแล้วแบบไหนที่มันมีข้อดียังกว่าข้อเสียยังไงบ้างนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันแบบแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแบบแรกเนี่ยเป็นแบบที่ณปัจจุบันเนี้ย2 ปีที่ผ่านมาเป็นอะไรที่เติบโตเยอะมากๆสวนกระแสกับเศรษฐกิจมากๆนะครับก็คือเป็นกลุ่ม Modern Trade นะครับเราคงน่าจะพูดชื่อกันได้นะครับก็คือสีเหลืองนะครับอย่าง B นะครับ B อีกนะส่วนที่2ก็คืออย่างออโต้1นะครับอันนี้ก็เติบโตเยอะมากตามแบบเซ็นทรัลตามไทยวัสดุนะครับผมแล้วก็จะมีออโต้แบกนะครับแล้วก็จะมีฟิตออโต้นะครับแล้วก็จะมีบอชนะครับผมซึ่ง 4-5 เจ้าเนี้ยจริงๆอ่ะก็ถือว่าเป็นโมเดิร์นเทรดที่เติบโตสวนทางกับเศรษฐกิจนะครับอย่าง B-Quick เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยผมว่ามีไปถึงเกือบ200เกือบ300สาขาแล้วนะอันนี้ข้อมูลผมไม่ชัวร์จริงๆนะแต่ว่าก็คือเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับมีสาขาเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่มีทีท่าว่าจะน้อยลงนะครับเหมือนกันครับวันนี้ Autobac นะครับที่ปัจจุบันนี้ก็คือโดนเทคไปกับ PTG แล้วสวัสดีนะครับปัจจุบันนี้ Autobac ถูกเทคไป PTG เทคไปใช่ไหมก็เติบโตกันแบบรวดเร็วมากต้องบอกอย่างนี้ว่ารวดเร็วแบบโคตรเร็วนะภายใน 2-3 ปีนี้เขาเปิดมาตอนนี้ปีนี้คิดว่าจะจบที่100 สาขาโอ้โหภายใน 2-3 ปีนะวิ่งมาเทียบเท่าเป็น 30-40% ของ B-Quick สาขาของ B-Quick เลยนะส่วน Fit Auto ตอนนี้ก็เริ่มเปิดเยอะขึ้นนะครับในปั๊มปตทนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขต่างๆกับปั๊มปตทว่าถ้าคุณถือสิทธิ์ปตทเนี่ยคุณอาจจะต้องมี Fit Auto แล้วในปัจจุบันนะครับผมแล้วก็จะมีออโต้วันเนี่ยออโต้วันต้องพูดตรงๆว่าเป็นของเซ็นทรัลเนาะคือเซ็นทรัลเนาะไม่ว่าจะเป็นไทยวัสดุเซ็นทรัลหลายๆสาขาใหม่ๆเนี่ยก็จะมีออโต้วันที่เกิดขึ้นมานะครับผมซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันเป็นอะไรที่
เราต้องเข้าใจผมจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าปริมาณรถยนต์ในบ้านเราเนี่ยมันเยอะขึ้นสูงขึ้นเยอะมากๆนะครับรถเก่าเนี่ยมันไม่ได้โดนถอดออกจากในระบบเยอะเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการดูแลการซ่อมเนี่ยมันก็เลยสูงตามไปด้วยครับแต่ถามว่าแล้วถ้ารถเก่าอ่ะแล้วเขาจะไปซ่อมร้านห่วยโทษทีนะครับไปซ่อมร้านแบบยุคเก่าอย่างเงี้ยมันจะโอเคไหมก็ถามว่ามันโอเคไหมมันก็มีทั้งโอเคไม่โอเคเนาะแต่ว่าผมอันนี้มาพูดถึง Modern Trade ก่อน Modern Trade เนี่ยข้อดีของเขาแน่นอนแหละมันคือเรื่องของความสะดวกสบายเนาะแล้วก็คำว่าสะดวกสบายเนี่ยมันบ่งบอกอะไรอย่างไงนะว่าสะดวกสบายในการเข้าใช้บริการสะดวกสบายในเรื่องของการเช็คทุกๆอย่างเนี่ยเขาค่อนข้างมีครอบคลุมทุกๆอย่างนะครับยางน้ำมันของเหลวอะไหล่ที่แบบสิ้นเปลืองหรือว่าอะไหล่ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเขาสามารถที่จะดูแลคุณได้ครบถ้วนนะครับเพราะว่าหนึ่งแหละเขามีโน้ตฮาวที่ค่อนข้างเยอะมากๆสำหรับพูดตรงๆอย่าง Big Quick อ่ะคุณเข้าไปอ่ะคุณอาจจะเสียเงินแพงนะแต่ว่าคุณก็อาจจะจบซ่อมนั่นนี่นู่นจนจบได้นะครับแต่ว่าสมมติว่าพอไปร้านเราพูดถึง Modern Trade จบก่อนข้อดีเนี่ยคุณสามารถจบได้เนาะเสร็จปุ๊บถ้าคุณจบแล้วคุณก็ยังสมมติถ้าคุณมีปัญหาพวกเนี้ยข้อดีของเขามีวารันตีที่มันค่อนข้างคล้ายๆกับศูนย์บริการทำให้ก็เป็นส่วนหนึ่งแหละที่หลายๆคนเนี่ยยอมที่ยินดีที่จะเสียเงินที่มากกว่าร้านทั่วๆไปแล้วก็ได้วารันตีตัวนี้ผมว่ามันก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งนะส่วนหนึ่งนะครับก็จริงๆจะเป็น3ข้ออีกข้อหนึ่งครับข้อที่4นะครับอันนี้คือผมว่าเป็นข้อหนึ่งที่เขาค่อนข้างดีก็คือเรื่องของโปรโมชั่นเนาะโปรโมชั่นคำนี้ก็คือหมายถึงว่าลดแลกแจกแถมนะคำว่าลดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยราคาที่เขาบอกตอนต้นเนี่ยมันอาจจะมีต่อท่วงคำว่าลดอีกเยอะมากคุณใช้บัตรกสิกรไหมคุณใช้บัตรนั่นนี่นู่นไหมมีส่วนลดอีกถ้าคุณโอนมีส่วนลดอีกอันนี้มีจริงๆนะครับในบางชื่อที่คิมพูดไปใน Modern Trade เนี่ยเงินสดใช่ไหมโอเคมีลดอีกถือบัตรนี้มีลดอีกแปลว่าจริงๆแล้วแล้วก็มีเมมเบอร์อีกเมมเบอร์คุณก็ได้ลดอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยไปมาเนี่ยถามว่า Modern Trade เนี่ยปัจจุบันเนี่ยถามว่าราคามันสูงไหมมันสูงอยู่ก็จริงแต่เขาก็ลดทอนลงมามันก็เป็นอภิสิทธิ์ของการใช้บัตรต่างๆเนาะแต่ถามว่ามันลดลงมาแล้วมันจะเท่ากับร้านทั่วๆไปไหมมันก็ยังไม่เท่ามันก็ยังมีแก็ปช่องว่างอยู่เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยกลุ่ม Modern Trade เขามีค่าการตลาดที่มันค่อนข้างสูงเนาะซึ่งเป็นต้นทุนถือว่าผมว่าเป็นต้นทุนหลักๆเลยนะในปัจจุบันเนี่ยที่ใครๆก็รู้ว่ามันยิ่งทำยิ่งสูงยิ่งเติบโตยิ่งสูงนะครับโอเคอันนี้เราก็พูดถึงข้อดีแล้วแต่ว่าข้อเสียที่ผมประสบเจอมาเนี่ยก็คือเรื่องแรกๆเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะไม่ต้อง Modern Trade คือเรื่องของแรงงานเนาะพอมีเรื่องของแรงงานเนี้ยในบาง Modern Trade เนี่ยคือที่เขามีโน้ตฮาวอย่างเขาก็จะมีสามารถที่จะเทรนพนักงานเทรนผู้จัดการเทรนช่างเทรนอะไรอย่างเงี้ยในระดับที่ได้ระดับหนึ่งแล้วค่อยไปเจอหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถามว่าอย่างเงี้ยมันดีไหมมันก็ดีแต่ว่าพูดกันตรงๆปริมาณช่างที่มันมีฝีมือจริงๆในแต่ละสาขามันอาจจะมี 1-2 คนที่สามารถเคลียร์ปัญหาจบให้คุณได้อะไรเงี้ยอาจจะมีแค่คนเดียวอะไรเงี้ยที่เป็นเคลียร์ให้จบให้คุณได้อะไรเงี้ยนอกนั้นก็อาจจะเป็นเด็กจบใหม่บ้างที่เกี่ยวกับจบด้านช่างมาอะไรเงี้ยนะครับแต่อาจจะสกิลหรือประสบการณ์เนี่ยก็อาจจะน้อยกว่าอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้มันเป็นปัญหาหลักนะแรงงานนะก็เป็นปัญหาหลักของ Modern Trade ที่เขาพยายามที่จะแก้ไขแล้วก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับในเรื่องของ know how สกิลความรู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีเลยนะครับของ Modern Trade ถ้าสมมติว่าคุณจะใช้นะไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนยางของเหลวอะไรนะสิ่งหนึ่งที่คุณต้องยอมรับได้คือเรื่องของราคาถ้าคุณยอมรับในเรื่องของราคาได้คุณก็สามารถเข้ากลุ่มพวกนี้ได้แต่ถามว่าบางทีบางอย่างมันก็มีโปรโมชั่นที่มันถูกกว่าร้านข้างนอกก็เหมือนกันนะแต่ว่าตรงนั้นมันเป็นแค่ตัวดึงลูกค้า
แต่ส่วนอื่นๆหลักๆเนี่ยจริงๆแล้วราคาก็ยังแพงกว่าไม่ว่าจะเป็นยางเป็นอะไหล่อะไรเงี้ยมันแพงกว่าแต่ของเหลวถูกกว่านะครับที่ผมเจอมานะครับก็จะเป็นสำหรับคนที่ใช้เงินนะครับหรือว่าต้องการความสะดวกสบายจริงๆนะครับไอ้ตรงเนี้ยผมว่าโมเดิร์นเทรดปัจจุบันเนี้ยก็ตอบโจทย์เลยนะครับต้องบอกตอบโจทย์เลยแล้วก็มันเป็นอะไรที่ทำให้ส่วนพาร์ทต่อไปเนี่ยก็คือร้านเฒ่าแก่ต่างๆเนี่ยมันเหนื่อยขึ้นกลุ่มที่2ที่คิมอยากจะพูดถึงเนี่ยจากโมเดิร์นเทรดแล้วใช่ไหมครับก็เป็นเฒ่าแก่แล้วคำว่าเฒ่าแก่เนี่ยเราก็พูดถึงว่าเฒ่าแก่ที่มีร้านช็อปเนาะเป็นช็อปสวยๆอย่างเช่นไทยพาสดันล็อปช็อปออโต้แคร์นะครับอะไรอีกเดียดันล็อปแฮนด์คุกหรือว่าอย่างเช่นเซฟไทยอะไรพวกนี้นะครับถามว่าทุกวันนี้ความยากของมันมีมากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่า1เลยเนี่ยปัจจุบันนี้โมเดิร์นเทรดเขาพยายามที่เขาขยายเนี่ยเขาพยายามที่จะแย่งลูกค้าเนาะเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้าถึงลูกค้าได้มากที่สุดเนาะถ้าสมมุติว่าเพื่อนสังเกตดูนะ B Quick หรืออะไรเงี้ยแทบจะเปิดแบบต่อกันมากเลยในกรุงเทพปริมณฑลนะเพราะว่าเขาต้องการที่จะแย่งชิงกันรวมถึงโมเดิร์นเทรดอื่นๆเหมือนกันเขาก็พยายามเปิดมาสอดแทรกไปเรื่อยๆเพื่อที่จะมาแย่งลูกค้ากันนะครับซึ่งไอ้ส่วนเนี้ยมันทำให้เกิดความยากขึ้นของกลุ่มร้านค้าขนาดกลางแบบกลุ่มเฒ่าแก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเลยปัจจุบันเนี้ยต้องบอกว่าร้านเฒ่าแก่ยุคก่อนหรือว่ายุคปัจจุบันบางคนเนี่ยก็ทำการตลาดได้ไม่ดีใช่ไหมครับไม่ได้ถนัดไม่ใช่ไม่ดีมันไม่ถนัดนะครับบางร้านเฒ่าแก่ที่ทำได้ดีอันเนี้ยโอ้โหปังเลยถ้าสมมุติว่าใครรู้จักที่แต่งรถนะก็รู้จักแล้วนะแจ่มเนาะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นปธนพัฒน์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพวกนี้เขาก็จะสามารถที่จะทำการตลาดสร้างตัวตนได้เก่งเนาะแต่ถ้าสมมติเป็นร้านเฒ่าแก่จริงๆเป็นคนยุคเก่ามันเปอร์เซ็นต์สมมติว่าจาก500 ล้านอย่างเงี้ยจะมีร้านเฒ่าแก่เก่าๆสักกี่ล้าน5 ล้าน10 ล้านที่เขาสามารถทำได้อะไรเงี้ยซึ่งถามว่าพอไม่ค่อยมีคนรู้จักคนเจนใหม่ไม่รู้จักเขาก็จะพึ่งแต่ลูกค้าเก่าแต่พอลูกค้าเก่าเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับลูกค้าเก่าเนี่ยบางทีเขาแพ้โปรโมชั่นเนาะหรือว่าอยากไปทดลองกับร้านอื่นๆโมเดิร์นเทรดบ้างอะไรเงี้ยเพราะบางอย่างมันเป็นงานที่ไม่ได้เป็นงานที่เขาเรียกนะใช้สกิลเยอะงานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องงานเปลี่ยนยางงานแบบเปลี่ยนเบรกอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้เขาอาจจะเข้าที่ร้านเดินตลอดแต่พอเขาแบบยังมีโปรโมชั่นดีกว่าโมเดิร์นเทรดมีโปรโมชั่นดีกว่าลองไปเช็คดิพอผมเชื่อนะ80%ถ้าเข้าไปเช็คแล้วนะยังไงก็โดนไม่มีใครน้อยคนที่แบบว่าไม่เปลี่ยนดีกว่ากลับไปเปลี่ยนร้านเดิมคือเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยพอระบบเฒ่าแก่ร้านเฒ่าแก่เนี่ยเรียกลูกค้าได้น้อยลงปริมาณฐานลูกค้าของเขาก็จะค่อยๆหดลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งก็เป็นข้อหนึ่งที่เป็นสิ่งที่น่ากังวลสำหรับร้านเฒ่าแก่ร้านยาในปัจจุบันนะครับแต่ว่าผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าร้านเฒ่าแก่เนี่ยมันมีข้อดีหลายๆอย่างมากเลยนะทำไมถึงทุกวันนี้ถึงจิมทำไทยบิตขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะมาช่วยร้านเฒ่าแก่กลุ่มนี้เยอะขึ้นเพราะว่ารู้ไหมสมมุติว่าผมเป็นเฒ่าแก่เป็นคนดูแลหน้าร้านเนาะสมมติลูกค้าเข้ามาลูกค้าคนหนึ่งเข้ามาแล้วถ้าผมเป็นเฒ่าแก่ผมมีใจรักที่จะบริการลูกค้าที่เข้ามาอยากให้เป็นลูกค้าประจำแน่นอน1เลยการบริการก็จะดี2เลยคำแนะนำหรือการนำเสนอสินค้าจริงๆก็จะต้องดีด้วยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นความเชื่อถือสมมุติว่าต้องพูดอย่างนี้ครับงานบริการด้วยใจกับงานบริการด้วยหน้าที่การให้ข้อมูลมันก็จะแตกต่างกันสมมติว่าคุณเข้าโมเดิร์นเทรดเขาทำงานด้วยหน้าที่ของเขาเนาะทำด้วยหน้าที่ของเขา
เขาก็จะมีหลักการเลย A B C D ที่เขาจะต้องจัดการ แต่ถามว่าถ้าไปคุณไปเข้าร้านเฒ่าแก่แน่นอนแหละเขามีความรู้เขามีประสบการณ์เขายินดีที่จะถ่ายทอดให้คุณใช่ไหมว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะเป็น A เป็น B เป็น C เป็น D แล้วเฮ้ยคุณขับรถแบบนี้เหรออ๋อโอเคคุณต้องใช้ยางแบบนี้จะดีกว่าจะเหมาะสมคุ้มค่ามากกว่าอะไรซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งที่ร้านเฒ่าแก่เนี่ยมันดีเพราะเขาจริงใจที่อยากจะให้สิ่งดีๆกับลูกค้าเพื่ออะไรเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ร้านเฒ่าแก่เขาต้องการสร้างความสัมพันธ์บางคนเนี่ยต้องบอกอย่างนี้เลยตรงบอกตรงเลยว่าเฮ้ยเฮียอยู่ไหมอยากจะคุยกับเฮียอยากคุยกับซ้อคุยกับซ้อคุยกับเสมียนไม่คุยกับเฮียดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วลูกค้าที่เข้ามามีความปฏิสัมพันธ์กับร้านนั้นร้านเฒ่าแก่เขาปฏิสัมพันธ์กับความสัมพันธ์ของเฒ่าแก่ที่มีความจริงใจให้กับลูกค้าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณเข้าร้านที่เป็นเฒ่าแก่เนี่ยโอเคแหละราคามันก็ดีกว่าโมเดิร์นเทรดอยู่แล้วนะเพราะว่าทุกคนต้องบอกเลยทุกวันนี้เฒ่าแก่ทุกคนเนี่ยคือพยายามกัดฟันสู้แล้วก็กัดฟันเรื่องราคาเพื่อให้แบบโอเคแหละคุณจะได้ตัดจบมาที่เราอะไรเงี้ยไม่แพงเท่าโมเดิร์นเทรดนะแต่ว่าร้านเฒ่าแก่ได้บริการเหมือนกันราคาถูกกว่ามาใช้บริการนะเขาเชื่อผมเถอะว่าราคาไม่แพงเท่าโมเดิร์นเทรดอยู่แล้วแล้วคุณเนี่ยก็จะได้ยางหรือได้สินค้าต่างๆเนี่ยเป็นสินค้าที่ดีและอีกที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคุณสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าเฮ้ยผมอยากได้ผมมีงบเท่านี้นะวันนี้ผมอยากได้อะไรโทษทีนะอะไรจีนหรืออะไรศูนย์คุณสามารถที่จะเลือกได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าร้านทุกร้านในกรุงเทพปริมณฑลเขาก็จะมีร้านอะไหล่ประจำอยู่แล้วซึ่งร้านอะไหล่ประจำพวกนี้เขาก็จะมีสต็อกทั้งอะไหล่ศูนย์กับอะไหล่เทียบเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมี2ตัวเลือกแล้วมันจะไม่ใช่ราคาสแตนดาร์ดแล้วเขาก็จะบอกคุณว่าตอนนี้มีตัวนี้นะตัวนี้นะณวันนั้นคุณอาจจะเปรียบเทียบกันก็ได้ว่าในช่วงนั้นกระเป๋าเงินของคุณจะมีเขาเรียกมีมากน้อยเท่าไหร่คุณอาจจะวันนี้คุณอาจจะใช้ของเทียบก่อนก็ได้วันนี้วันหน้าถ้ามีเงินก็ใช้ของศูนย์ไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าอันเนี้ยมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเนาะที่เป็นข้อดีของถ้าคุณเข้าไปที่ร้านเฒ่าแก่นะครับก็เป็นข้อดีสองข้อแล้วนะที่ผมว่ารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ผมอยากเก็บบรรยากาศเก่าๆไว้ซึ่งถามว่าไทยบิตทุกวันเนี้ยเราพยายามที่จะเลือกร้านที่มีศูนย์ร้านที่เป็นสไตล์เฒ่าแก่แหละพูดตรงๆสไตล์เฒ่าแก่ที่เรารู้จักกันที่เราแบบไว้เนื้อเชื่อใจกันในเรื่องของงานบริการนะครับก็ให้มาอยู่ร่วมกันในไทยบิตอย่างเงี้ยเพื่อที่อะไรเพราะว่าเพื่อนๆเชื่อไหมว่าเนี่ยทุกวันเนี้ยงานบริการร้านที่เข้ามาเป็นจุดบริการไทยบิตร่วมด้วยกันเนี้ยที่เป็นพาร์ทเนอร์ด้วยกันก็คือเขาไม่เก่งประสบการณ์ในเรื่องของการตลาดออนไลน์เนี่ยเขาอาจจะมีไม่เท่าคนรุ่นใหม่อย่างผมอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าส่วนนี้มันเป็นบรรยากาศที่ผมชอบแล้วผมก็คิดว่าผมอยากจะเก็บบรรยากาศเนี้ยความสัมพันธ์ระหว่างเฒ่าแก่กับลูกค้าไว้เหมือนเดิมๆอย่างเงี้ยเหมือนผมที่มีความสัมพันธ์กับลูกค้าอะไรเงี้ยแบบคอยให้คำปรึกษาทุกท่านอะไรเงี้ยมันเป็นฟีลลิ่งที่แบบว่ามันยากที่จะอธิบายนะแต่ว่ามันเป็นฟีลลิ่งที่อยากจะส่งต่อให้ผู้บริโภคว่าเฮ้ยคุณเข้ามาที่นี่เถอะคุณมาช่วยเหลือแบบ SME ในบ้านเรามาช่วยในระบบเฒ่าแก่บ้านเราที่เขาจะแบบหายไปแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเพื่อนๆรู้อย่างร้านขายของชำในยุคเก่าเราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าร้านแบบไหนที่เข้ามาแบบทำให้ร้านยุคเก่าพวกนี้หายกันไปละบางคนน่ะไปซื้อน้ำเก๊กฮวยไปซื้อน้ำโค้กถุงอย่างเงี้ยเราก็รู้อยู่แล้วไปซื้อที่ร้านชำทั่วๆไปเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีมันน้อยลงนะเพราะว่าโมเดิร์นเทรดมันเข้ามาเยอะขึ้นแต่ผมเนี่ยก็ยังเป็นคนหนึ่งนะที่รู้สึกว่าผมยังเชื่อว่างานบริการในเรื่องของรถในเรื่องของการดูแลอย่างเงี้ยการเข้าที่ร้านในรูปแบบเก่าเนี่ยเลยเขามีประสบการณ์ที่เยอะกว่าช่างพวกนี้ก็เป็นช่างที่เขาอยู่กันมานานแล้วปฏิสัมพันธ์ระหว่างการให้แนะนำเนี่ยของเฒ่าแก่เขาก็ตั้งใจอย่างดีแน่นอนที่จะให้แบบเกิดการลูกค้าเพราะว่ายังไงก็ตามมันก็แค่คนในพื้นที่คนในพื้นที่ที่เข้ามาบริการเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้าสมมติว่าคุณต้องการร้านยางที่คุณแบบไว้เนื้อเชื่อใจคุณลองค่อยๆหาก็ได้ผมไม่ได้บอกว่าร้านเท่าแก่ทุกร้านมันดี100%นะบางร้านก็ใช่ไหมเราเข้าใจอยู่บางร้านเขาก็ฟันหัวแบกก็มีใช่แต่ว่าเราก็อาจจะครั้งเดียวจบใช่ไหมแต่บางร้านอ่ะคือเขาดีจริงๆอ่ะหลังจากนั้นอ่ะคุณจะได้แบบร้านที่คุณแบบไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็เข้าไปใช้บริการแล้วแบบคุณรู้สึกสบายใจอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่ารถอ่ะมันคือแบบพาหนะที่คุณต้องคาดถึงเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะไม่ใช่เรื่องของความซิ่งเป็นหลักไม่ใช่เรื่องของความโก้ความหรูเป็นหลักแต่ว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากที่สุดสำหรับในการแบบใช้รถใช้รถนะครับเหมือนกันถ้าสมมติว่าคุณจะเลือกยางรถยนต์น่ะคุณจะไปเลือกยางจากราคาถูกเหรอคุณจะไปเลือกตามแบรนด์เหรอสุดท้ายแล้วคุณต้องเลือกว่าเอ้ยอันไหนที่มันถูกต้องสำหรับคุณแล้วก็ปลอดภัยที่สุดสำหรับคุณอันนี้คือคีย์หลักๆเลยว่าเราจะทำยังไงให้รถของเราปลอดภัยที่สุดแล้วเราไว้ใจใครที่จะให้ดูแลที่สุดถูกไหมเหมือนเราไปหาหมอทำไมเราต้องไปหาหมอประจำคนเดิมวะเพราะว่าเราก็ไว้ใจหมอคนนี้เหมือนรถเหมือนกันรถเสียรถก็ต้องมีหมอรถเหมือนกันเราจะไปหาหมอรถคนไหนที่เราไว้ใจมากที่สุดแน่นอนคุณจะไปร้านที่คุณไม่รู้จักหรอกเขาก็จับเปลี่ยนให้คุณหมดอ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะหายหรือเปล่านะอันเนี้ยก็อันนี้เป็นข้อหนึ่งนะที่คิมอยากจะให้เพื่อนๆลองตัดสินใจเลือกดูโมเดิร์นเทรดหรือว่าร้านเท่าแก่ในยุคสมัยก่อนนะที่มีความเต็มใจอยากจะบริการทุกท่านนะครับแต่ถ้าถามผมนะผมส่วนตัวเลยนะผมชอบฟีลบรรยากาศแบบไปร้านเท่าแก่ได้พูดคุยเพราะว่าสิ่งหนึ่งเราได้ความรู้เยอะขึ้นเราได้ความรู้ผมรู้แต่เรื่องยางใช่ไหมแต่เราอยากรู้เรื่องเบรกเรื่องเครื่องยนต์เรื่องโชคเรื่องเรื่องต่างๆเกี่ยวกับรถอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราไปเข้าร้านพวกนี้มันจะได้ความรู้มากกว่าไม่ใช่มันอาจจะไม่ได้ความรู้มากกว่ามันคือได้คุยได้อะไรเงี้ยได้ความเข้าใจที่ง่ายกว่าแล้วได้จากประสบการณ์ตรงๆของเขาอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าถ้าให้เพื่อนๆเลือกเนี่ยเพื่อนๆลองตอบมาในไลน์ผมก็ตอบในคอมเมนต์กันก็ได้นะครับว่าถ้าเป็นเพื่อนๆเนี่ยทุกวันเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกเข้าที่ร้านโมเดิร์นเทรดหรือว่าเข้าที่ร้านแบบเท่าแก่ทั่วๆไปครับลองคอมเมนต์มากันก่อนได้นะครับวันนี้นะครับผมลืมโฆษณาไปเลยตอนนี้วันนี้เรามีโพสต์วิดีโอตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับที่ผมบอกไปก็คือเป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับเราไปเทสมา6แบรนด์นะครับเราไปเทสยางมา6แบรนด์ว่ายางในไซส์เดียวกันเนี้ยในแต่ละยี่ห้อเนี่ย6ยี่ห้อเนี้ยจริงๆแล้วมีหน้าสัมผัสกับพื้นถนนเนี่ยเท่าไหร่แล้วแบรนด์ไหนเนี่ยมีหน้าสัมผัสกับพื้นถนนที่เยอะที่สุดน้อยที่สุดเนาะมีร่องรีดน้ำใหญ่ขนาดไหนแล้วมีผลต่อแรงต้านทานการหมุนไหมมีผลต่อเรื่องการระยะเบรกบนถนนเปลี่ยนไหมอันเนี้ยคิมมีทำวิดีโอล่าสุดเลยเพิ่งลงวันนี้เลยตอนทุ่มหนึ่งนะครับก็ยอดวิวน่าจะมาอยู่อยากให้เพื่อนๆไปดูกันเพื่อนๆจะได้เข้าใจเลยว่าเฮ้ยไอยางไซส์เดียวกันน่ะอย่างที่ผมเทสก็คือเทสไอตัว215/57นะครับเพื่อนๆจะได้รู้เลยว่าอียางแต่ละรุ่นน่ะจริงๆแล้วมันมีความแตกต่างกันไปดูกันได้นะครับในช่อง YouTube ของเรานะครับวิดีโอเพิ่งลงไปวันนี้นะครับนี่คุณอนุชามานพร้านเท่าแก่ครับคลิปล่าสุดดูแล้วครับดูเร็วมากเลยขอบคุณมากนะครับผมเป็นไงบ้างครับชอบไหมครับคลิปหน้าก็สนุกเพ
ราะว่าคลิปหน้าผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการปะซ่อมนะครับเอามาทำให้ดูจริงๆเลยว่าแบบไหนมีข้อดียังไงแบบไหนมีข้อเสียยังไงครับก็เป็นความรู้อีกแบบหนึ่งผมว่าน่าจะชัดเลยอะในเรื่องของแบบเวลาโดนตะปูตำอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะได้เรื่องเลยชัดเลยว่าเฮ้ยการปะแบบไหนที่มันดีที่สุดนะครับไอ้ที่บอกว่าที่เกริ่นให้นิดนึงแล้วกันนะครับเรื่องปะซ่อมจริงๆมันมีแบบปะหลายวิธีมากเลย3-4 วิธี3-4 วิธีปะแทงใยไหมหรือตัวหนอนนะครับปะสตีมเย็นปะดอกเห็ดปะแบบร้อนเนาะเราก็รวบรวมมาให้เพื่อนๆนะครับว่าเฮ้ยแบบไหนมันมีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วเราทำให้ดูเลยแล้วเราก็ให้ดูข้างในด้วยเวลามันปะเข้าไปแล้วจริงๆเนี่ยข้างในมันเป็นยังไงนะครับผมขอบคุณมากนะครับโอ้ผมก็จริงๆอ่ะไอตัวคลิปที่เป็นสแตมป์ล่าสุดตัวเนี้ยต้องบอกว่าเราก็ได้คือเขาเรียกมีผู้ใหญ่ใจดีแล้วกันนะครับแนะนำว่าคิมลองทำคลิปแบบนี้ดีอะไรเงี้ยคือตอนแรกคิมตั้งใจว่าจะติดกล้องโกโปรในท้องยางเลยนะแล้วก็จะได้ดูว่าเวลาหน้ายางมันขยับมันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างเนาะซึ่งมันมีความเสี่ยงต้องบอกตรงเลยมีความเสี่ยงคือผมก็กลัวกล้องผมจะพังเหมือนกันแล้วก็มาประเมินดูแล้วว่าถ้าเราติดกล้องโกโปรในท้องยางจริงๆเนี่ยสิ่งที่ได้อะโอเคแหละคุณอาจจะเพื่อนอาจจะเห็นว่ายางมันขยับยังไงใช่ไหมแล้วก็อาจจะได้ยินเสียงว่อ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 งอะไรอย่างเงี้ยในท้องยางแต่ผมว่ามันก็มีข้อดีส่วนหนึ่งแล้วก็คิดว่าบางทีมันอาจจะได้มันก็อาจจะอธิบายลำบากอาจจะอธิบายลำบากไม่เท่ากับการที่มาสแตมป์หน้ายางให้ดูว่าสมมุติว่ามันขยับตัวแล้วจริงๆแล้วเนี่ยหน้ายางที่มันสัมผัสถนนจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างซึ่งก็เลยออกมาเป็นคลิปล่าสุดที่ทำออกไปแล้วก็เพิ่งโพสต์ไปเนาะครับนี่มีพี่อนุชาร้านเท่าแก่เนาะเอาจริงๆอ่ะผมว่าส่วนตัวผมนะผมก็ยังเป็นคนที่ชอบร้านเท่าแก่นะแต่ถามว่าเราแวะไปร้านโมเดิร์นเทรดไหมคิมแวะนะไม่ใช่ไม่แวะนะคิมแวะรู้ว่าแวะไปทำอะไรแวะไปเติมลมไนโตรเจนเพราะว่าเนื่องจากเราต้องยอมรับตรงๆไอ้ที่ไปเติมลมไนโตรเจนเพราะว่าเขามีหลายสาขาเนาะแล้วคิมเป็นคนแบบเดินทางตลอดเดินทางต่างจังหวัดนู้นจังหวัดนี้อะไรอย่างเงี้ยพอมันไปหลายที่มากๆเนี่ยเราก็ต้องการดูแลในเรื่องของลมยางอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของการดูแลในส่วนอื่นๆด้วยเราก็เลยแบบเข้าโมเดิร์นเทรดตรงนี้เสียค่าเติมลมเดี๋ยวนี้นะเติมลมโมเดิร์นเทรดถูกฟรีนะเติมลมธรรมดาฟรีแต่ว่าเติมลมไนโตรเจนก็เสียตังค์ครั้งเดียวแล้วก็ใช้ไปเลย6 เดือนก็โอเคก็คุ้มผมว่าก็เป็นส่วนดีส่วนหนึ่งเพราะว่าลมไนโตรเจนมันไม่ได้มีดีเทลไม่ได้มีซีเรียสอะไรผมก็คิดว่าอันเนี้ยสะดวกนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบถ้าเพื่อนๆจะไปเติมลมไนโตรเจนผมว่าก็ดีคุ้มดีนะครับผมเพื่อนๆคนไหนมีคำถามเรื่องยางนะวันนี้ถามมาได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวช่วงอาทิตย์หน้าเนี่ยผมมาเกริ่นให้นิดนึงช่วงอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมีสัมภาษณ์กับบริษัทหนึ่งบริษัทยางก็คือจะมาไปสัมภาษณ์เขาว่าเฮ้ยการที่เขาคิดลายดอกยางออกมาเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างและส่วนไหนเนี่ยที่มันทำหน้าที่อะไรบ้างจริงๆนะครับแก้มยางโครงยางเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรจริงๆแล้วเวลาเขาออกแบบเนี่ยเขาต้องคำนึงถึงอะไรบ้างว่าเฮ้ยเส้นลวดหรือเปล่าหรือว่าความโค้งหรือว่าอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยก็คือเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยคิมจะมีไปสัมภาษณ์นะบริษัทยางบริษัทหนึ่งแต่บอกไม่ได้จริงๆว่าบริษัทอะไรนะครับอันนี้ต้องบอกเลยนะว่าผมไม่มีใครจ้างผมทั้งนั้นนะแต่ผมอยากจะไปเขาเรียกอะไรนะอยากจะไปหาข้อมูลให้เพื่อนๆว่าเฮ้ยยางจริงๆจะได้ชัดเจนไปเลยว่าบริษัทยางพูดอย่างเงี้ยมันคือเนี่ยแหละถูกต้องที่สุดแหละนะครับปีนี้จะมียางตัวไหนออกมาใหม่บ้าง
ยางแบบไหนครับพี่ ถ้าสมมุติว่าคือปีเนี้ยเท่าที่ผมเคยบอกไปยางรถไฟฟ้าออกเยอะโอ้ตอนนี้ออกยางรถไฟฟ้าแม็กซิสออกยางรถไฟฟ้าคอนติเนนตัลออกยางรถไฟฟ้าแล้วนะครับชื่อ e contact นะครับแล้วก็คอนติเนนตัลออกรุ่นใหม่เหมือนกันนะครับชื่อ mac contact 7นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปรีวิวเหมือนกันน่าจะช่วงอาทิตย์หน้าเหมือนกันแล้วยังไงเดี๋ยวมาให้ดูนะครับแล้วก็จะมีถามว่าแบรนด์มิชลินออกใหม่ไหมตอนนี้มิชลินปีนี้รู้สึกว่ายังไม่มีวี่แววนะบิสโตนล่าสุดก็ออกอาเลนซ่ามาอาเลนซ่า001ก็สำหรับรถcrossover แล้วก็ไปถึงแบบกลุ่มแบบ PPV อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็โยโกฮาม่านะครับโยโกฮาม่าเร็วๆนี้นะตอนนี้ออกมาวางขายแล้วนะครับโยโกฮาม่ารุ่นนุ่มเงียบนะครับชื่อ V553 นะครับเดซิเบลก่อนหน้านี้เป็น V552 นะครับตอนนี้เป็น V553 แล้วเดี๋ยวคิมจะน่าจะเป็นช่วงต้นเดือนหน้านะคิมจะหายางมารีวิวฟีเจอร์ต่างๆนะครับว่าโยโกฮาม่า V553 แล้วก็ตัว V552 เนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างแล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับสำหรับยางโยโกฮาม่าตัวนี้ใหม่เหมือนกัน V553 นะครับโยโกฮาม่าดันหลบไม่มีนะครับดันหลบปีนี้ไม่มีกู๊ดเยียอิเล็กทริกก็เป็นยางรถไฟฟ้าเนาะยางตัวธรรมดาไม่มีแล้วนะครับเพราะออกเซกชันใหม่ทุกรุ่นแล้วนะครับแฮนคุกไม่มีนะครับเดตันไม่มีแม็กซิสไม่มีแล้วดีสโตนก็ไม่มีแล้วนะครับมีคัมโฮบางตัวถอดออกแล้วก็เอาตัวใหม่อย่างพวก TA21 TA91 เข้ามาแทนแล้วนะครับก็เป็นยางประเภทแบบนุ่มเงียบเข้ามาแทนเยอะขึ้นเมื่อก่อนคัมโฮมีแต่ยางสปอร์ตเนาะแล้วก็จะมียางรถแต่งรถซิ่งนะยี่ห้อซูแม็กนะครับที่จะมาผลิตในประเทศไทยแล้วก็เห็นว่าจะเข้ามาอีกไม่นานนี้นะครับก็ปีนี้ถ้าสมมติว่ายางกระบะออกใหม่เนี่ยผมยังไม่ค่อยเห็นนะแต่รถเก่งมีออกใหม่แล้วก็ยางรถไฟฟ้าเนี่ยออกใหม่หลายตัวอยู่เหมือนกันครับพี่อนุชาใช้รถอะไรครับพี่อนุชามานพใช้รถอะไรครับลองคอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็อีกเดือน2 เดือนหน้าเนี้ยครับไม่เดือน7แล้วเนาะไม่เดือน8ก็เดือน9นะครับเดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับคนที่จะเปลี่ยนยางนะครับก็จะเป็นราคาแบบในไลฟ์สดพิเศษไปเลยนะครับว่าตัวไหนราคาเท่าไหร่บ้างก็สามารถเข้ามาจองกันได้นะครับDZ102ราคาเส้นเท่าไหร่ DZ102 พันราคาเส้นเท่าไหร่พี่นพดลเข้าไปดูในเว็บไซต์ไทยบิตแล้วได้เลยนะครับ www.tiresbid.com นะครับผมก็จะมีนะครับราคาอยู่นะครับดันหลบแปลว่าพี่นพดลเนี่ยเป็นคนสายซิ่งนะครับชอบดอกยางแบบทิศทางเดียวกันนะครับ DZ102 plus นะครับใช้รถเก๋งครับเดี๋ยวพี่ลองดูนะผมว่าคอนตีออกมาก็น่าใช้คอนตีออกมาก็น่าใช้ก็วันนี้อ่ะผมอยากจะมาบอกว่าพูดให้ชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆนะที่วันนี้จะเปลี่ยนยางคุณอยากจะเข้าร้าน Modern Trade หรือคุณอยากจะเข้าร้านเท่าแก่นะครับถ้าสมมติคุณเข้าร้าน Modern Trade โอเคคุณก็จะได้ในส่วนที่คุณรู้อยู่แล้วว่าควรจะได้อะไรแต่ถ้าสมมติว่าคุณเข้าร้านเท่าแก่ผ่านไทยบิตเราเนี่ยมันก็เหมือนกับ
การที่คุณได้ช่วยเฒ่าแก่ได้ช่วย SME แล้วก็สร้างปฏิสัมพันธ์กับได้ความห่วงใยจากทางไทยบิดได้ความห่วงใยจากทางร้านที่เป็นร่วมบริการของเราได้มากขึ้นแน่นอนผมมั่นใจนะว่างานบริการของเราไม่แย่นะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรนะ direct มาได้เลยผมยินดีเข้าแบบไปดูแลและเข้าไปพูดคุยแก้ปัญหาให้ทันทีนะล่าสุดมีคนมาถามผมว่าเฮ้ยคิมทุกวันเนี้ยร้านยางก็เกิดขึ้นเยอะมากเลยแล้วร้านยางก็แบบมาจิ้นน้อยมากๆจริงๆแล้วเนี่ยทำไมถึงเลือกทำธุรกิจยางรถยนต์โอเคแหละแน่นอนแหละมันมีเป็นเบสิกอยู่แล้วเนาะที่เราเคยทำเกี่ยวกับบริษัทยางรถยนต์มาก่อนแล้วเรามาทำยางรถยนต์นะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่คิมรู้สึกนะว่าคิมชอบแล้วก็ยังอยากที่จะทำธุรกิจนี้ต่อเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะถึงมาจิ้นมันจะไม่ได้เยอะนะผมยังรู้สึกว่ารถเนี่ยมันเป็นอะไรที่คิมชอบแล้วอย่างที่สองเนี่ยคือยางเป็นอะไรที่คุณต้องใช้อยู่แล้วนะครับไม่ว่า5 ปีอีก10 ปีข้างหน้าถึงคุณจะเป็นรถไฟฟ้าคุณก็ยังใช้ยางรถยนต์อยู่นอกจากคุณจะใช้เป็นแบบเครื่องบินรถเจ็ตอะรถแบบแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็อันนั้นวันนั้นอาจจะไม่มียางรถยนต์แล้วแต่ว่าเนาะแต่มันก็อีกนานนะผมก็เลยรู้สึกว่าถึงยังไงเรื่องยางรถยนต์เป็นส่วนสำคัญที่ทุกคนต้องใช้ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแล้วเราชอบด้วยกับการที่จะมาแบบให้ข้อมูลทำออนไลน์อะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าการที่เราได้มาทำตรงนี้มันสนุกเขาบอกว่าการทำอะไรมันเริ่มจากการสนุกเนาะ enjoy กับการทำงานในทุกวันเนี่ยมันก็ยิ่งแบบแฮปปี้ขึ้นสนุกขึ้นทุกวันนี้มันยังสนุกเหมือนเดิมนะตั้งแต่วันแรกผมยังรู้สึกว่ามันมีความท้าทายในการตลาดอยู่เรื่อยๆมียางใหม่ๆออกมาเรื่อยๆจนแบบเว้ยมันดียังไงวะแล้วมันอยากจะไฟล์เอาว่ายางแต่ละรุ่นมันดียังไงมันเปรียบเทียบแล้วมันดีกว่ายังไงมันดีกว่ายังไงเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่ามันค้นคว้าหาข้อมูลไปเรื่อยอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากในตลอด7 ปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับยางรถยนต์นะครับเกี่ยวกับรถด้วยนะครับก็ยังไงเนี่ยทางไทยบิดเราเนี่ยก็เปิดมาแล้ว7 ปีแล้วก็อยากจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะอยู่เคียงข้างคู่ร้านเท่าแก่นะครับไปตลอดไปนะครับแล้วก็อยากจะช่วยเหลือ SME นะครับถ้าใครอยากจะช่วยเหลือ SME ก็เข้ามาใช้บริการที่ไทยบิดเราได้นะครับผมก็วันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับประมาณ40 นาทีนะครับก็จะได้ไม่เบื่อมากนะครับผมถ้าใครมีคำถามนะครับก็สามารถที่จะ direct Line Official หรือว่า Inbox มาได้นะครับผมหรือว่าจะคอมเมนต์ใต้ YouTube ก็ได้เดี๋ยวคิมยังไงเข้าไปตอบให้นะครับแล้วก็ถ้าใครจะเปลี่ยนยางนะครับอย่าลืมนะครับฝากเว็บไซต์ไทยบิดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับของผมนี่มันตัวเล็กๆนะครับยังไงนะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ